สวัสดีครัสบวัสดีคสรัวัสดีครัขอต้บอนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอลทำไมไม่บอยมั่งอ่ะ นี้เหรอโดนบล็อกก็เออพี่ปขึ้นอนพอสูงเสียงแล้วเสียงเหินนะแบบหายตัดเสียงไปตลออืดเลยมเอเหรออเวลาโดนบล็อกพี่ปอนทำเล่นโดนบล็อกแสดงเสียงอะว่าไมค์มันดีเทคว่าเสียงสูงไม่เอาใหม่ใช่พี่ปอนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอยพี่ปอนลองทำให้ได้มันเนี่ยมาละอยู่เสียงแบบอันนี้ได้เสียงต่ำๆลงเหรอมาขอต้อนรับทุไม่กท่านไม่เข้าสู่พอช พี่ anel ปอนแฟนบอเป็นเสียงสูงใช่ป่ะยพอพี่ปอนเสียงสูงใช่ไหมมันจะคิดว่าเป็น noise อ่ตัดอ๋อเลยมันก็รำคเลยแคนาญเซิลทิ้งไปอย่างงี้ รำคาญ noise cancellation คืออีจุกจะบอกรำคาญพี่ปอนว่ากันเถอะเออจริงๆมันหลใครอกด่าพูพี่ปอนดอยู่พี่มีหลอกด่าปอนอีจุก พี่ปอนใครพูด มาเตอเราเข้าเรื่องสวัสดีค่ะ เราไม่ต้องไปเราสายเรานะคลิปนี้เป็นการรีแคปอืมมิสตินนะคุณทีเมียนทีพิเจชซึ่งเดี๋ยวก่อนเนาะพี่ปอนมันก็คือแสดงว่ามันเหลืออีกแค่3เองนะ แล้วสามใชอะแค่สาม่เนี่ยเรายังจะไม่อยู่เลยอ้นดูสิแล้วอาทิตย์หน้าไม่มีด้วยป่ะปวดมีอ่านปากจิตปวดนะคะมีอ่านใจปากเดี๋ยวนะคะมี ไป แล้วก็แล้วก็วันนี้นะเขาเปิดขายบัตรไอ้นี่ใช่ไหมล่ะ Final EP กับ After Party หมดเต็มเกลี้ยจ้างแล้วหมดเกลี้ยงไม่เหลือแล้วขอตอนนี้เสียงปรบมือให้กับหมดจ้าการโซเอาจ้าเยี่ยมมากเยี่ยมแล้วมาก็กปรบมือให้กับการอัพบัตรจ้าเย้คุยแรงมากแรงมากขออย่าไปซื้อใช้นะทุกคำคนนี้ว่าอย่าสนับสนุนเอออย่าไปซื้อมันจริงลุงอย่าซื้อนะลุงถ้าไม่เงินซื้อค่ะไม่พอเพราะว่าลุงไม่อยู่ค่ะ น่ากลัว เพราะมากว่าลุงไม่อยู่ค่ะ เอาล่ะทุกคนหลังจากที่ดู EP 7กันไป เราก็พูดได้คำเดียวว่าเยี่ยมจีจริจีงจริง มีกันเหรอเยี่ยมถูกต้อจีงจีแล้วก็เยี่ยมจีจีละขอสองอ่ะมือขอสองมือขออนี่นุญาตบอกตามตรงคือว่าเจ็ด มี EP การ เราก็คือเยี่ยมทั้ง7 EP เออเนาะมีอาการแบบขออนุญาตไปหยาบคายใส่คุณเอกนิดนึงว่าขออนุญาตหยาบนะครับ ดีชิบหาย สุดเออสุดดีชิบสุหายดสุดอย่างเงี้ยโอ้แบบโอ้ my god โอ้ โอ้ my อีพี god นี้มันครบรถเลยเนาะครบเลยอ่ะสุขคือก่อนเศร้าเอางี้อย่างที่พี่หวานปอนว่าซึ้งเนาะ3 พาร์ทแรกกันหน่อยให้เราหวานช่ำหัวเราะคิกคักกันตสนุกลมกากขำอะไรอย่างงี้ แต่พอมาพาร์ท 4แค่นั้นแหละ ทุกคุณน่วมเลยทุกคุณน่วมเหรอน่วมจริงเลยโดยคือเฉพาะมันประโยคที่เป็นแบบพูดว่าเหนื่อเหนื่ยเหนื่อยอยไหม ไหมโอ้โหสิ่งที่เธอทำอยู่เนี่ยคือการเปิดโอ้ก๊อกเลยอะประโยคนั้นน่ะไปกันหมดทั้งช่ไม่องได้เลเลยคำต้องห้ามเลคำยนี้เป็นอ่ะคำต้องห้ามของช่องนี้จริงไปทั้งช่องเลยอะเหนื่อยไหมเนี่ยแบบไม่ไหว ไม่ไหว มัน ไม่ไหว ตาย ๆ คือมันคือต้องจิตใจดีเวโอ้อร์ชันไหนวะ เนาะ คนคือเราคนเราในความมันร้ายขนาดนั้นน่ะเนาะแต่มันคือความจิตใจดีแค่ไหนวะที่ถามว่าเหนื่อยไหมแล้วมันต้องเข้าใจอ่ะมันอืมอันนี้ต้องเห็นภาพซ้อนทับกันสองคนเนาะภาพแรกคือแม่ใหญ่เนาะบุคคลที่แบบว่าเราเห็นเขามาตลอดคือซีรีส์ปั้นให้มาตลอดว่าเขาเป็นคนที่มีเมตตามาตลอดเนาะ อืม กับการที่แบบว่า ยื่นมือเข้าไปสัมผัสตัว อืม ซีนตอนแฟนมิต พอหยุดพอก่อนรู้ซีนตอนนะคะเดี๋ยวแฟนแบ็กเดี๋ยวจะไหลไม่แล้วซีนนั้นน่ะคือน้องผู้ชายคนนั้นน่ะก็ส่งอารมณ์ดีด้วยอ่ะส่งพี่ปอนดีมาก จริ นาง ง ยิ้มคือเราเห็นนะว่านางยิ้มแต่เรารู้ว่านางเหนื่อยมากนะน้อง คือนาง พีท เหนื่อย เด็ กั ก บชีวิตมาก สุ เล ด ย ๆ นะ นะ รอย น้องพี ยิ้มทเด็ก มา อ่ะ ก ซีรีส์อะปูมาดีมากเลยนะทำให้เราร่วมมาตั้งแต่ต้นรู้ว่าเขาลำบากขนาดไหนแล้วโดนพ่อแล้วมาทำรู้ร้าคือพ่อยอ่ะพ่อเลี้ยงด้วเลี้ยงยประเด็นด้วยคือก็เข้าอืใจแล้วเนาะว่ามทำไมถึงตีเอาไม้กอล์ฟตีลูกได้ขนาดนั้นอ๋อพ่อเอเลี้ยงอแล้วคือพออยู่ไม่ได้แล้วต้องมาอยู่ที่นี่เสร็จปุ๊บแล้วแม่ใหญ่เปิดก่อนเลยเหนื่อยกันมามากแล้วเนี่ยคำว่าเหนื่อยอ่ะเหนื่อยคือไม่ได้เลยอ่ะคำว่าเหนื่อยเนี่ย ไม่ พอเหนื่อยกัเหนื่อยอันมามากแล้นนั้นแหละวปุ๊บเหนื่อยกันมามากแล้วอ่ะมันยังไม่อิมแพกยังไม่ฉันยังอิมแพกยังอึบอยู่นะแต่พี่ปอนนำปั๊บพี่ใช่ปอนคือลุพี่ปอนงก็ฮึบออ่ะ ยู่อ่ะลุงคือลุงยังลุงในคิดในใจคืออีน้องคนนั้นอีน้องผู้ชายคนนั้นเล่นดีจังเลยอ่ะ เออฉันก็ฮึบอยู่แต่ฉันเห็นแล้วแหอืมละว่าพี่ปอนไปแล้วอีจุกก็คือตามพี่ปอนไปเลยติดฉันเหรอมันพยายามเบรกเหรอไว้อยู่แต่ฉันน่ะยังฮึบอยู่ในใจแต่พอไปประโยคที่คุณทีถามนี่สิใจฉันก็ร้ายไม่ไหวฉันก็ไม่ไหวไม่ไหวแล้วอะคือไม่คือผมภูวินพาเรามาด้วยแหละภูวินใช่พามาเรื่อยๆอ่ะ
ภูวินคือกุ่นแล้วว่าตอนนั้นที่นั่งอยู่คือแบบกั้นทาเต็มตั้งแต่ที่แล้วอ่ะมันทาส่งมาตั้งแต่ตรงนู้นมันแล้วอ่ะส่งตั้งแต่ซีนนั้นซีนแม่ใหอืญ่มปุ๊บน้องแล้วพอมานวดน้องนวดเรามาแล้วเน้องนวดเด้วยน้ำตาออน้องมาแล้วอืมที่แบบอยู่บนชิงช้าเห็นปะล่ะใช่อืแล้วใช่วิธีใช่แล้วก็แล้วช็อตเรามาเรื่อยๆวิธีแล้วพี่บอลว่าการเข้าแบบเข้าตัวละครของสองคนน่ะที่มันเข้าไปแบบมันอบอุ้มซึ่งกันและกันน่ะนึกออกไหมมันดูแลความรู้สึกซึ่งกันและกันมันเลิศเนาะ มันเกิดมาเพื่อกันและกันน่ะถูกไหมพี่บอลแล้วพอเจอเนาะแม่ใหญ่เขาพี่อีกพี่โอ้โหดอกแล้วมันก็เข้ามาจบด้วยปอนอีกรอบหนึ่งโอ้โหอื้อหือจริงตายเลยอ่ะคือไม่มีอะไรสามารถอุดรูน้ำบ่อน้ำตาไปได้แล้วจังหวะนั้นคือมาเลยตอนแรกอ่ะไม่คิดว่ามันจะออกมาในรูปแบบนี้อืตอนแรกมอ่ะคิดว่าเฮ้ยคุณทีอ่ะอาจจะเห็นแล้วนึกถึงตัวเองหรือเปล่าที่เออน้องอ่ะไปอยู่กับก็ต้องพ่อแม่ต้องห่างกับน้องอะไรอย่างงี้เนาะเออแล้วก็แบบนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอ๋อถ้ามากับคุณทีกันนะก็ไปนะไปเหมือนกันนะว่าสงสัยคุณทีเนี่ยไม่คือมันเป็นการซ้อนทับแหละแต่คุณทีอ่ะเขามีภูมิคุ้มกันมากพออืมคิดอืมเหมือนกันว่าคุณมีภูทีมิคุ้มกันมากไม่น่าพูดเรื่องของตัวเองถ้าจะรู้เรื่องของคุณทีอ่ะจะรู้มาจากปากโมกมากกว่าใช่ใช่แต่ว่าด้วยความที่การเติบโตแบบคุณทีอ่ะมันดูแบบเขาเขาแกร่งมาตั้งแต่เด็กเขาต้องแกร่งเขาต้องอืมแกร่งมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วเขาฝึกเป็นผู้ปกป้อง เนาะนึกออกปะเขาเนาะไม่ได้ถูกฝึกให้เป็นมาเฟียแบบเป็นนายใหญ่เขาถูกฝึกให้นะมาเป็นคนที่ดูแลความรักได้อะคือมันเป็นข้อห้ามสำคัญที่สุดนะแต่มันเป็นสิ่งที่เขาถูกฝึกมาโดยตลอดนะอืมมันคือโปรเทคเตอร์นะใช่ถูกปะมันดูแล้วรู้สึกแบบโอ้โหดูแล้วรู้เลยอะเพราะว่าคนแบบเนี้ยหัวใจอบอุ่นมากอบจริอุ่นงมากอบอุ่นแบบโอ้โหเฮ้ยแล้วตัวละครตัวนี้มันเขาปั้นเรื่องปั้นราวให้ตัวละครตัวนี้มันเป็นแบบนี้มาโดยตลอด จริงแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนแบบนี้กับคนคนเดียวเท่านั้นน่ะเท่าจริงนั้นด้วยนะโอ้โหถูกแบบที่สุดแล้วเชื่อไหมถ้าคำพูดนี้มันย้อนกลับไปหาคุณทีนะโอ้โหเหนื่อยไหมคือเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูจะต้องตายเนาะกันทั้งหมดเลยเพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนเขาแอคเป็นโปรโปรเทคเตอร์เทคเตอร์เอแต่วันหนึ่งออ่ะถึงเขาวันหนึ่งที่จะต้อง เขาต้องต้องกาเป็นคนรถูกปลการอบโปรเทคอืแล้วเนาะมคนที่ทำได้อยู่คนเดียวก็คือพีลูกพีคเพราะว่าอย่างสักคือเนาะเอาเข้าจริงแล้วคนต่อให้แข็งแรงแค่ไหนเข้มแข็งแค่ไหนจริงอ่ะมันจะต้องมีคนที่ไม่สามารถล้มลงไปซบได้อ่ะคนที่เราอืสามารถร้องไห้มกับเขาได้อะพี่ปอนโซเดอร์คนที่สาอุ้มารถยคนที่เราสามารถอ่อนแอกับเขาได้อ่ะเอคืออจจริริงๆแล้วงเราอ่ะเป็นไหลให้เขาซบมาโดยตลอดนะแต่ในบางครั้งอ่ะเราก็ต้องการไหล เราก็ต้องการไหลต้องการอืไหลบ้างมเนาะแล้วเห็นนึกถึงตายแต่แบบวันนั้นคือนึกถึงเวอร์ชัตายแน่นที่พีทไปซบเนาะคุณทีเนี่ยรอบแรกบนเตียงอ่ะอืไอ้นะเกมมที่ตอนที่โดนไอ้เนี่ยเข้าโรงพยาในบาลอ่ะโรงพยาบาลใช่ไหมเออคือเรานึกถึงว่าเนี่ยถ้าเป็นคุณทีร้องเนี่ยมันจะเวอร์ชันไหนวะตายแน่พวกเราตายนะเพปอนราะตอนเนี้ยปอนทุกคนลากกูตายแน่เลยเอาเอตรงอจริงอีกอันหนึ่งตอนนี้ทุกคที่ลุงชอบนรักคุณนะลุงทีมากลุงชอบซีนที่นางนั่งงอนอยู่ในห้องมากเลยอ่ะพี่ปๆตอน ลก ทำไมคือนางนั่งงอนคือรอบสองนะรอบที่ลูกพีทกลับมาง้ออ่ะคือหน้านางแบบว่างอนแบบจริงจังมากอ่ะแบบลงลองเทียบถึงความเรียลลิสติกจริงๆอ่ะงอนอันเนี้ยเรียวแท้แน่จริงนอนคือปากแล้วบึนกูงอนอะไรปากเวอร์ชันนี้ด้วยนะปากบึนได้ขนาดนั้นนะปอนอ่ะเหมือนเด็กป.5แล้วเพิ่งเรียนแบบฝึกเขียนเรียนครูเพิ่งให้แบบว่าใช้ปากกานึกออกปะแล้วก็โดนเพื่อนคว้าไปเลยอะแบบงอนอ่ะงอนโอ้ยงอนแบบงอนตะโกนอ่ะอืมตคือแบลบว่ากอ่ะแต่ก็ชอบวิธีการง้อของลูกพีทนะคือนางมาโทรให้ได้ยินเลยว่าเออไม่คือเอาให้เห็นเอาเอากันไปเลแคร์ยไม่ทไม่แต่ว่าคือสองคนเนี้ยมันเหมือนกันอย่างหนึ่งนะคือ action speaking ำอืมอืมต้องทำใช่ไหมมันใช้ ต้องท action speaking แม้กระทั่งเรามาลองคบกันไหมอะลูกพีำชไม่ตอบเห็นไหม อืม action speaking นะเห็นว่า ก็คือเนาะนึกออกมาเป็นการจูบมันคือเป็นการมันคือใช้คำตออันนี้ไปบเลยอ่ะคือเออสองคนเนี้ยคือแบบอารมณ์เดียวกันคือไม่คือถามว่าชัดเจนด้วยคำตอบที่มันเป็นแบบว่าwording ไหมไม่ใช่
แต่ว่ามันเป็นการชัดเจนด้วยคำตอบแบบแอคชั่นเลยทำให้รู้เลยว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาคิด และอีกอันหนึ่งที่ชอบคือชอบที่พีทมันบอกอะว่าเนี่ยคือแฟนเก่านะ อืมมันต้องแคร์เบอร์ไหนแบบเนาะ ดี เอๆเคลียร์ไปคือดีเลยไงดีมากจริงๆนะอันเนี้ยคือสไม่ มัยก่อน อัน บท EP เนี้ยมีอันไหนบ้างที่เรารู้สึกไม่ดี บ ไม่ ทอั มี น ค่ะ เนี้ย มัน เป็น คื ศู อน ย์ เรี ค่ะ ยว แล้วมันเป็นวิธีการที่คนคนหนึ่งพึงจะทำเพื่อแก้ปัญหาทุกสิ่ง มันไม่ต้อง ป มาร ระโย อ ค แก้ ที่ ปัญ มา หา นั่ง ทีห บ ลัง อ อะ ก เออ เพราะว่าอันเนี้ยต้องยอมว่ามันเรียว เพราะว่าเราเห็นภาพเนี้ยบ่อยจะตาย อืม คือชอบที่ บอก ถาม เค ว่า ลียร์ๆไปก่อนเลย คุณโอเคไหม ชอ อื บ ม อะ ชอบหมดเลย ชอบ อื ตร ม งที่บอกว่าเนี่ยไม่ใช่แค่เพื่อนนะ เคยเป็นแฟนเก่า แต่ตอนเนี้ยคือร่วมงานกัน คุณโอเคไหมที่ผมจะไปทำงานกับแฟ ฉั น นเชื่อ เก่า ใจพีชแต่ฉันไม่เชื่อใจเขา เอ เดี๋ยว อ อันนี้ก็เลิศ จริง ฉันไม่เชื่อใจ แต่ คน ฉัน อื่ ไม่ น เชื่อใจคนอื่น เนี่ย อัน เลิ นี้ ศ ก็เลิศ จริ จริ ง ง เรียวมากไง เพราะโดยปกติถามว่าถ้าเราเจอเคสแบบเนี้ย ก็เป็นอย่างงี้จริง ๆ มันเอาตรงๆนะ คือซีรีส์เรื่องเนี้ยมันแมสด้วยด้วยการแสดงเนาะด้วยบ อื ท ม เนาะด้วยแบ อื บว่า ม คาแรคเตอร์ที่มันเวียดๆเนาะแต่ว่า อื ใน ม ที่สุดแล้วเราพอคุ้นชินกับคาแรคเตอร์ที่มันเวียดปุ๊บอะมันหลงรักตัวละครไปแล้วในตัวเนาะนึกออกปะ ใช่ หลงรักแม้ ใช่ กระทั่งนักแสดงไปแล้วด้วยในตัวอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่พี่ว่ามันบริบททุกอย่างในการนำเสนอด้วยศาสตร์และสารศิลป์ของซีรีส์อะมันดีแบบมีรอยยิ้มอะนึกออก อื ปะ ม แล้วมันเป็นคือหนึ่งคือแมสเซจมันย่อยง่าย ใช่ อืม ต้องตีความเยอะ แต่ อืม แม้กระทั่งว่ามันไม่ได้ต้องตีความเยอะ เขาก็แทรกในทุกมีรายละเอียดแทรกในทุกมิติ แสง สีนึกออกปะทั้งแสงนะ สีเนาะโปรดักชันดีไซน์เนาะบทเนาะขนาดของภาพเนาะจังหวะ อืม จังหวะของแบบการร้อยภาพเนาะการเร้าภาพให้มันแบบปุ๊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 บนึกออกไหมการเห็นภาพแบบภาพใหญ่ในออฟฟิศอะ อื แล้ว ม มหาชนเยอะมากอะแล้วแม่กอตจิก็เดินวนอยู่อย่างนั้นอะคือเนี่ยนิดเดียวอะมันรู้สึกอึดอัดปะเพ อื ราะทุก ม คนอึดอัดเหมือนกันหมดเลยอะคือมันกำลังบอกว่าแบบอีตัวละครตัวเนี้ยแม่งสร้างความแบบกดดันให้กับตัวละครหลายตัวมากเลยนะ อืม แต่มันจบได้แค่คนคนเดียวเลย จริง จริง เอาจริง ๆ นะ ถ้าเป็นเรารู้แล้วนะพี่ปอน กูรู้แล้วนะ คือ ว่า คือประเด็นที่มัน คุณ ไม่รู้อะก็เข้าใจได้ เพราะว่าไม่มีใครกล้ามองนาง อ๋อ เออ จริง นึกออกมาคือแบบว่าไม่มีใครแบบทำอะไรก็แล้ว ไม่ แต่ มี กู ใคร ไม่ ก สน ล้า ใจหรอกกู ไปมองเนาะโฟกัสอย่างเดียว ต้ององค์ตรงหน้า อย่างเดียว อ่าน แบบ เรียกชื่อกูเมื่อไหร่กูค่อยครับอย่างเงี้ยนึกออกปะเพราะคือจะทำอะไรก็ตามแผนไม่รู้ ไม่กล้ามอง แต่ถ้าสมมติว่าเนี่ยเขานางถึงกล้าทำขนาดนั้นไงเพราะนางรู้ว่าไม่มีใครกล้ามองนาง แม้กระทั่งแบบจริงๆแล้วแม่ก๊อตจีเองอ่ะ คือน่าจะเป็นการมองด้วยหางตาด้วยซ้ำว่าทำอะไรอยู่วะแต่ไม่กล้ามองจริงๆอ่ะแต่คือคนที่แม่ก็โฟกัสคือโมก เอ ใช่ อ คิโกอิ ว่าง ปล่อย คิโกอิง signal คิโก อะไร อิงอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแปลสารให้อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่านะคือมัน วัน เนี่ย วัน แล้ นี้ ว เธ มั อน แต่งตัวน่ารัก โอ้ ชอบอ่ะ แล้วมันดูโลกอะดูลูกพีชโลกกันนึกออกว่าดูแบบตายแล้ว เราก็กลัวโป๊ะ คือนาง แต แล้ว ก คือ ไง นางเป็นคนข้างรักเนาะคือคำพูดนางอย่างที่เราพูดตอนรีแอคเนาะคำพูดที่นางพูดมันคือคำพูดน้ำเน่ามากนะ จริง คือโคตรของโคตรน้ำเน่าเลยนะ กับการที่บอกว่าอะไรนะ ฉันจะดูแลเธอและลูกพีชไปตลอดชีวิตของฉัน จนกว่าอะไรนะ ความตายของเท่านั้นถึงจะอันนู้นอันนี้ของนางอะไรพวกนั้นอ่ะ คือมันเป็นแบบ แต่พอเราฟังในบริบทของนางพอเรารู้เนเจอร์ของนางปุ๊บว่ามันกลายเป็นว่าเอาอย่างนี้ โรแมนติก คนอื่นพูดอีตอแหล เออ นึกออกปะเราจะเรียกอีตอแหลคือปั้นละครเรื่องใดอย่างเงี้ยแต่พอเป็นอีคุณทีพูดอ่ะอุ้ยยวบใจเนาะใจ น้อยไปด้วยน้อย ว่า เป็นลู ตั ก วเอง พีชเลยอะไร นึก อ ออย่าง กปะ เงี้ย คือนึกว่าชื่อตัวเองสะกดด้วยคำว่าพีชนึกออกไหมคือมัน นึก แบ ว่า บ ชื่อลูกพีชเนาะจริง ถ้าเป็น แล้วอี เรา ก เราก็คงเป็นน้องคนที่สามหรือไม่ก็เป็นพี่คนแรก มีลูกพีชมีลูกพับแล้วน่าจะเป็นลูกพลุน ลูกพลุนนี่คือผลไม้เนาะคือ โดนยิง ความหมายคือผลไม้ โดนยิง โดนยิง โดนยิงค่ะลูกพลุน
น่ารักอ่ะมันน่ารักไม่อย่างที่พี่ปอนบอกแหละว่า อย่างที่ทุกคนบอกแหละว่ามันต้องออกมาจากปากคุณพีอ่ะจริ คุ ง ณ คุณ พี พี อ่ะ ไม่ใช่คุณพี คุณพี จะเอา จริ คื ง อ ค่ะ คุณ คุ พี ณ ช พี คุณ คือ พี่อ อีก ยู่ ค เรื่อน ง ห นู้ นึ่ น ง ค่ะ ค่ะคุณพีคืออีก คุณ คน พีช วันนี้ขออวยยศคนนี้คนหนึ่ง ว่ามา น้องลูกพลับ อืม เหมือนกันกำลังจะพูดถึง น่ารักชิบหาย มากมาก คือบ ท เอา บ จ ท ริง ๆ เข้า อย่าง ปา ที่พี่ปอน ก เคยชมว่านางเล่นเป็นพี่น้องกับภูวินได้แนบเนียนมากเลยอ่ะ ใช่ เรา ใช่ เชื่อว่าเป็นพี่น้อง อืม แล้วเป็นพี่น้องที่ผ่านอะไรมาด้วยกันด้วย ใช นะ ่ ใช่ แบบโอ้โห เป็ แม่ น งแบ พี่ บ น้อง ดู ที่รัก แล กันมากจริง ๆ ด้ว อื ย ม อะ แล้วคือมันเข้ากันไปหมดเลยอะ มันเบลนด์ได้แบบ ไม่เหลือควา อื มเป็นเพื่อน ม ร่วมงานน่ะ มันไม่ใช่แบบการโอบอุ้มกันด้วยหน้าที่ของการเป็นพี่และน้องอะ อื แต่มันเป็น ม การโอบอุ้มกันด้วยหัวใจที่แบบเติบโตมาด้วยกันมาโดยต เอ ลอดอะ อ จริ แล้ว ง โพรเทก กันแบบว่าต่างคนต่าง โพรเทก อะ คือถ้า มา ค ซั น ป นี้ พอร์ต ขา กั ด น เรื่ เนาะ องนี้เนาะ คนนี้ก็ เอ จะ อ ให้เรื่องนี้เลย เออ แต่ถ้า อื คน ม นี้ขาดเรื่องนี้ ฉันก็จะ คือพร้อมในทุกสถานการณ์ และ เใน นาะ การ ใช่ ทุก เรื่อง ด้วย พร้อมซับเลยอะ อันนี้พี่ว่ามันเป็นความ มันเป็นการสร้างตัวละครที่ทำให้ส่งมาถึงเราโดยที่ไม่จำเป็นต้องอะไรมากนะ อืม คือแค่บทบางเรื่อง การแสดงบางอย่าง มันแบบ โอ้โฮ บอกเลยทันทีว่า 2 คนนี้มันแบบ เป็นพี่น้องกันแบบ จริ เนาะ ง การเล่นเป็นพี่น้องไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ จริง ที่ให้ เพ เรา ราะ ให้ พี่ คนอื่นเชื่อเนาะพี่ปอน ถ เนาะ ูก เชื่อว่าเป็นพี่น้อง และต้องเชื่อด้วยว่าเป็นพี่น้องอย่างใด อืม เป็นพี่น้องที่ตีกันมาโดยตลอด เป็นพี่น้องที่แบบจงใจ กัด ฆ สลอ ่า มาท้องปี กับ น ตลอ อะ ด ไรอย่างเงี้ย แบบแข่งขันกัน อะไรอย่างเงี้ย เอ หรือว่า อ แบบเป็นพี่น้องที่ขี้อิจฉากัน หรือว่าเป็นพี่น้องที่แบบเนี้ย คืออบอุ้มกันเนี่ย มันแบบ โอ้โฮ มันชัดมากอะ มันชัด แล้วมันฉายเนาะ ชัดมากไปกว่านั้น คือวิธีการที่บอนนี่พูด เออ อื อื ม ม วิธี เห็นไหม น้องมองแบบการช้อนสายตาของน้องที่มองแล้วแบบ ตาน้องมันจะเหมือนกวางเรนเดียร์ที่แบบว่าตาโตเป้าเนาะ นึกอ ตา อกเปล่า ใส อื เนาะ ม แล้ว ตา ตา ใส ใส ตา อื ที่ ม แบบว่า ข โอ้ น โฮ ตา มี แป๋ว เป็นแบบ เด็กผู้หญิงที่แบบรู้สึกว่า โอ้โฮ ทำไมบริสุทธิ์จังเลยลูก อืคือค ม วามคิด เนา จิต ะ ใจหนูทำไมดูบริสุทธิ์จังเลย หนูเป็นคนที่แบบมีความเมตตาต่อบุคคลรอบข้าง ใช่ แล้วเหมือนแบบโลกนี้มีแต่สิ่งดี ๆ มีแต่ เนาะ ความรัก อื เต็มไปหมด ม อะไรอย่างเงี้ย นางเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกตลอดเวลาด้ว ใช ย ่ พี่ อื แล้วสาม ม มารถให้กำลังใจและคำปรึกษาได้อย่างตรงไปตรงมา จริง จริง แล้วซีรีส์ก็เลือกให้คำพูด อันเนี้ยมาออกจากปากของลูก บอนนี่ ของ ลู ลู ก กพลับ ลูกพลั ลู บ กพลับ เอ ฉัน อ จะลูกพรุนแล้วเนี่ย ของปากของ พี่ลูกพรุน น้องลูกพลับ กับน้องลูก จาก พี ปา ช กข เข้า อง ใจเปล่า ลูกพลับ เออ เพราะว่าลูกพลับเป็นคนที่พูดแล้วเราเชื่อว่าความรักมันลายล้อมเนาะ จริง อื แล้ว ม เขาพูดบอกว่า เฮ้ย ก็ความรักมันคือความรู้สึก พอรู้สึกมันเลยรัก มันก็เลยเข้ากับ มันต้องคนนี้อะ จริง อะไรแบ ๆ บต้องคน เนี้ นี้ ย จริง ๆ มันดูบริสุทธิ์มากเนาะ คือถ้าสม เน มุติ าะ ว่าออกมาจากปากคนอื่น พี่ก็ยังรู้สึกแบบตึง ๆ อย่างความเมต ก็โอ ตา เค อย่างเงี้ย ก็โอ ก็ต้อง เค ออกจากปากแม่ใหญ่ เอ เอ อ ใช่ อ อะไร แต่ อย่าง พอ เงี้ ออย กจากปากของบอนนี่อะ มันยิ่งเชื่อ จ มา ริ ก ง ขึ้นไปอีก อืม นางใช้น้ำเสียงน่าฟังด้วย พ้อง บอน เสียง นี่ เน ถู าะ เออ คือแบบช่อง มันทำ เสี ให้ ยง รู้สึกได้เลยว่าแบบตอนที่บอนนี่พูดถึงความรักแล้วนึกถึงหน้าเอมมี่อะ อุ๊ย อุ๊ย จริง จริง พี่ปอน ชงลูกสาวเหรอพี่ปอน ชง พี่ป ช อน ง ชงทุกคน ชงลูก ไม่ แต่น่ารักจริง คือแบบมันทำให้เราเห็นตอนนั้นจริง ๆ นะ เพราะด้วยความที่ดูแล้วแบบ ใช โอ้โฮ ่ ตาๆ นี้เธอมองเอมมี่ของฉันนี่นา อย่างงี้นึกออกเปล่า อุ๊ย อุ๊ย โอ้ แต่ โอ้ เอ โฮ อ นี่ คือความ แล้ว ฉ น่ารั ลาก ด นะ พูดด้วยที่พี่ปอนชมตั้งแต่ตอนรีแอ ใช ค ่ ว่าลูกพลับอะเป็นคนฉลาดพูด ใช่ นางฉลาดพูด นาง อืม แฟนพี่พีชรวยไหม ฉันชอบ ฉัน หนู ช ไม่ อ อยาก บ พอ ท มีพ ห อ นูไม่ ก อิ ยาก น ฉัน ทำ ช งา อน บ แล้วอยาก คำตอบของ แฟน ลูก พี่ พี พีช ช เรีย มาก ก กว่า เลี้ยง ค่ะ เออ พอ พอ มี มี พ พ อ อ กิ กิน น เอาจริง ๆ พี่ปอน เอาไม่แน่นะ เดี๋ยวพอลูกพลับรู้ความจริงขึ้นมา ลูกพลับอาจจะลาออกจากอาร์เซนี่ ก็ได้นะ มาอยู่บ้านเฉย ลู ๆ ก เพราะ เอ รู้แล้วไงว่า อ รวย ฉันว่านะ ลูกพลับ นอา ั่ จ น จะ คื ห อ งาย สิ่ ตึ ง ง ที่ หงาย ฉัน ท้อง อยาก ตึงอยู่ใน ท นี้ หงายท้องตึงที่โซฟาแบบ อย่างเงี้ย ฉันไม่ต้องทำงานแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คุณธีรกิจ
คิลลี่ ฉันอยากเห็นรีแอคชั่นตอน เอ รู้ อ จ ฉันอ ริ ยาก งๆ เอ เห็ อน แบบว่า จ จ ริง ริง อยาก เออ นอกจากลูกพลับเลยนะยังอยากเห็นในบริษัทด้วย ฉันอยากเห็นแม่ก๊อตฉันอยากเห็นแม่ เออ รีแอคแม่ก๊อต จริง แม่ก๊อตกับใครนะเอเจอ่ะชื่ออะไรนะ AJ เรื่องอะ โน้ต จำ โน้ ไม่ ต ได้ โน้ต ไอ้พวก โน้ นั้น เอ อะ อ แก๊งนั้นอะอยากรู้มากเลยอะอยากเห็นนะพอ ฉัน พอวัน ฉัน ไหน ยัง ที่ ฉั เขา น ป ค ระ งไม่ กา เห็ ศ นแบบ ตั โน้ ว ต กั เป็น นลมนะ เออ ไม่แน่ เลิ เป็น ศ ลมให้แม่ก๊อตรับ เอ ก็ อ ได้ ไม่ เอ แน่ อ ไม่แน่ แต่ น่ารัก โน้ต ดี นี่คือแบบไว้ใจ โน้ ได้ ต เลย นี่ได้ เนอะ ทุกดอกนะ จริงๆนะ ขโมยซีนเก่งมาก คือ ไม่ ฉั ว่าน จะอ ว่า ยู่ เดิ เรื่อน งไหน น ไม่ว่าจะอยู่เรื่อ เดิ ง น ไหน ตาม เอ เนี่ย อ คืออิโ o ไวส์เองเชื่อไหม แม่พี่ว่าน้องคือน้องอะสนุกกับเรื่อง เนาะ อื แล้ว ม แล้วพอคือพี่เชื่ออย่างหนึ่งนะ ว่าเอเจทั้งสองคนเลยนะ เป็นคนที่วิธีการเล่นเนาะนางเปิดมวลรวมอะแล้วนางรับแบบสภาวะของตัวละครรอบไม่ใช่แค่ตอนตัวเองนะ คือนางรับสภาวะของตัวละครรอบข้าง แล้วก็รู้ว่าสถานการณ์คืออะไร แรงกดดัน แล้ว ที่ จะ มาอยู่ ใส่ ที่ อะไร ตัว ล ละ ง ค ไป รคืออะไร และตัวละครตัวเนี้ย มันมีคาแรคเตอร์แบ มัน บไหน อะไรอ จะ ย่า ต้อง งเงี้ย ทำอะไร แล้วมัน นี่เน สา อะ มารถมันมีช่องที่สามารถทำอะไรยังไงได้บ้าง ประกอบกับคือนิสัยของนางทั้งสองคนน่ะ นางเป็นคนที่สามารถไหลไปกับซีนได้ โดยที่ไหลอย่างโดดเด่นด้วยนะ อืม เซ นึก น ออก ส์ ไหม ของ เอ คอ อ มเม มันเป็ ดี้ น ดี ใช่ มา เซ ก นส์ขอ อะ งคอมเมดี้ดี แล้วก็เป็นเซนส์ที่เอาสถานการณ์รอบข้างอ่ะมาเล่น อัน อื เนี้ยมัน ม มันจะเป็นแบบ อันนี้คือมันจะเป็นหลักสำคัญหลักใหญ่ใจความมากของการ improvise นะ แต่ improvise แบบไหนที่มันไหลไปตามเรื่อง สนุกแล้วไม่โดดเด่นเกินแล้วตัวแสดงน ถู ำแต่ ก มีซีน นึกออกไหม มีซี อัน น เนี้ยแบบโอ้โหแบ ย บ กให้สองคนนี้เลย จริ จ้ะ ง เรา ยก ต้อ ให้ ง สองคนนี้จ กับ ริง แม่ก๊อตนะ แล้ว ๆ แม่ก๊อตคือ เข้า เล่น ขา ตามไหลตามกันได้อะ เข้าขา จริ เลิ ง ศ อื เลิ ม ศ เลิศ แล้วเขาปล่อย คือคุณเอกอะคือปล่อยให้มันมีซีนแบบนี้บ้าง อืม ที่มันจะทำให้แบบแทนที่ซีนแบบเนี้ย มันจริง ๆ มันตัดได้เนอะนึกออกไหม ใช่ แต่พอมันมีซีนแบบนี้ปุ๊บ มันกลายไปเป็นขยายภาพคุณทีอะให้ฉายชัดกว่าเดิมนะว่า อื attitude ม ของพนักงานที่มีต่อคุณทีอะไม่ใช่ คือแบบ แค่ ไหน คำพูดนะ แต่มันเห็นแอคชั่นเห็นปะ อืม มันเห็น จ รี ริ แอง คชั่นตอนที่แบบว่าแม่ก๊อตบอกว่า ท่านประธานเข้าด้วยอ่ะ โอ้โห คือมันแบบหงายหงึมอะไรอย่างเงี้ยมาฮ่าอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วแบบ ในฉากนั้นถ้าแอบดูนะ จะ เอ เห็นน้อง อ ลูกพลับคือโฟรสขาเก้าอี้ มัน แล้ว มัน ไม่ขยับตัวเลย มันดูแล้วมัน ชิบ ดู หา แล้ว ย แบบ แล้ว มันดูเก๋นะ มันดูทำให้แบบว่า คือเขาไม่จำเป็นต้องเล่นซีนนี้ก็ได้ อืม แต่เขาเล่นซีนนี้แบบภาพกว้างด้วยนะเห็นปะ เออ ภาพ ให้ กว้า เห็ ง น ด้วยอะมันยิ่งแบบว่ายิ่งไปกันใหญ่เลยอะแล้วคือแบบตัวละครตัวเล็กตัวน้อย แต่ตัวละครตัวเล็กตัวน้อย Panic เล่นทุกตัว อื อื ม ม มันเลยอิมแพกมากเลย พี่รู้สึกว่าแบบซีนแบบนี้ต่อให้ไม่มีก็ไม่ตาย แต่พอมีปุ๊บ ยิ่งขยายทำให้แบบคนรักคุณทีมากขึ้น เพราะว่าสิ่งที่ทุกคนคิดกับสิ่งที่คุณทีเป็นคนละคน อืม มันเลิศตรงนี้ มันทำให้แบบว่า เอ ค อน ยิ่งมาดูคนนอกอย่างเราที่เป็นคนดูจริงๆอ่ะรักตัวละครอย่างคุณทีมากขึ้นจริงๆ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าคุณทีไม่ได้เป็นอย่างนั้น อืม นึกออกว่าตอนที่คุณทีเขาอยู่กับลูกพีชเขาเป็นอีกคนนึงนะมึงเขาอบอุ่นชิบหายเขาน่ารักชิบหาย ต่อ เขา ให้ โร ว แม อร์ น ด ติ ดิ้ ก งเขาจะ มา ประ ก หลาด แต่ว่ามันโรแมนติกเฮี้ย อืม ๆดี จ แบบ ริง ดีมากเนี้ย จริง แล้วสีที่คุณเอกมองไว้ว่าเป็นแบบเทมเจอร์แบบนี้เนาะฝั่งนี้อุ่นฝั่งนี้เย็นฝั่งนี้สีเนาะแบบว่าโทนร้อนโทนอุ่นโทนเย็นแล้วมันรู้สึกแบบอุ๊ยตายละมันเข้ามาชื่นชัดเจนมากการกลับมานั่งที่โซฟาตัวนั้นน่ะ ทุกครั้งอ่ะมันจะมีเราจะเห็นแสงลอดที่ออกมาจากม่านมูลี่เห็นไหม อื อื ม ม มันฉายชัดในทุกความอบอุ่นจริงๆนะ เพราะว่ามันถูกโอบล้อมด้วยสีโทนเย็นหมดเลยเนาะ อื นึกอ ม อกไหมไม่รู้ไปแล้วแล้วผมหนูเป็นนั่งตรงนั้นเลยต่อให้เป็นตอนกลางคืนก็ตามเขาก็จะมีแสงอ่อนๆสีเหลืองเนาะมาตัดทำให้เรารู้สึกแบบอุ่นจังเลย มันอุ่นเข้าไปในความรู้สึสึกจังเลยอ่ะ อืม ตาย ดี แล้ว รอมคอมต้อง การ ทำข จัด นาด แส นี้ ง เหรอ อะไร คะ ดี นี่ไงพี่ถึงบอก เนาะ เลยว่าแบบ ร เฮ้ย อม มัน คอมต้องทำขนาดนี้เหรอคะ นี่แหละสำคัญมาก นี่สำคัญสุดๆสำหรับการผลิตผลงานจริงๆเลยนะ เพราะว่า ใช่ มันไม่ได้บอกว่า คือพี่เชื่ออย่างหนึ่งนะ เวลาคนมันแพชชั่นจริงๆอ่ะมันไม่ได้บอกว่าอยากบอกว่ากูเก่งนะ แต่บอกว่ากูจะทำไม่ให้สุด มัน อืม มันคือผลงาน มั แล้ น ว คือโปรไฟล์ ถูกคือสำคัญที่สุดเลย พี่ว่าเขาไม่อยากดูถูกคนดู
จริงเขาให้ในทุกอย่างที่เขาอยากเขามีหมดอ่ะแล้วเขารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเขาเลือกได้เนอะว่าเขาจะเอาหรือไม่เอาเขาเลือกได้มากกว่านี้ได้วยว่าเขาจะเอาอย่างอื่นไหมไม่เอาแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่เขาเลือกที่จะทำแบบนี้เขาเลือกที่จะไปสุดเขาเลือกที่จะใส่ในทุกมิติคือเนาะอันนี้พี่แบบโอ้โหพี่ชอบการทำงานแบบนี้มากๆเพราะว่ามันทำให้รู้สึกว่าดูไม่มีแม้เสี้ยววินาทีที่เรารู้สึกเสียดายเวลา จริงมันอยู่กับคุณทีมาแบบโอ้โห EP ที่7อ่ะไม่มีเลยอ่ะว่าแบบเสี้ยววินาทีนี้มันอะไรคืออ่ะมันไม่มีแว็บในหัวเลยว่าแบบว่าทำไมอันนี้ฉากแเป็นอย่างนี้วะปลกๆนะเนาะทำไมอันนี้แสงแบนจังทำไมอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มีเลมีเนาะยไม่มีซีนแบบไม่นี้เนาะมีเลยไม่มีความไม่แบบมีเลยจ้ะบล็อกกิ้งก็ลดมหานคจริงรชาวแบบชาวออฟฟิศอ่ะกี่มอืนุษย์มดูบล็อกกิ้งดิจริงนึกออกไหม ไม่มีจมเลยจ้ะเนาะแล้วยังแปรพักเปลี่ยนพวกกลายมาเป็นแบบละครแบบมิวสิคอลได้อ่ะนึกออกปะอืมคือมันมีแบบอันในทุกนั้นเลิศเอลเมนต์จริงๆอ่ะมันการแบบโห select แล้วรวมแล้วครีเอทใหม่มันดูรู้สึกแบบอืโหตายมห่ามุมกล้องมุมตึกซีนที่ใช้ออฟฟิศที่แสเลือกงเสริแล้วงอะไรใอย่างดเงี้ยมันดูรู้สึกแบบโอ้โห ๆขนาดในครัวที่เขียงขาวพี่ปอนอันนั้นน่ะ เห็นไหม เขียนข่าวสร้างเรื่องคิดว่าน่าจะแบบคือถ้าสังเกตมันจะมีไฟแต่ไฟมันจะมาชัดแค่บางส่วนใช่อืมันดูให้มมันมีมิติอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีมันอาจจะมืดไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่โดด เออมันไม่บอกว่าถ่ายมุมซ้ายเห็นสีนี้ถ่ายมุมขวาจะเห็นอีกสีหนึ่งอ่ะใช่มันมันกลืนแล้วคืออันเนี้ยมันลองสังเกตดีๆนะแสงสีเสียงเข้าอืมาแบบที่มเราไม่รู้ตัวอืมจริงเข้ามาล้อมบรรยากาศแบบที่เราไม่รู้ตัวแต่ว่าเรารู้สึก อืเราไม่เคยรู้ตัวมเลยนะแต่เรารู้สึกได้ทำไมมันอบอุ่นจังวะทำไมมันจะมันดีกลมจังวะอ่ะทำไมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันเอมันจะต้องออกมาอแบบไม่กระโดดอ่ะมันต้องเป็น quiet luxury อืออกมามมันต้องดูแล้วแบบโอ้โหดีจังมันกลมกลืนมันจะไม่มีอะไรที่มันเด่นขึ้นมาแบบโอ้โหเด่นเตะตาอะเพราะไรอย่างเงี้ยว่ามันไม่ใช่คอนเสิร์ตที่เพลงมันจะต้องเลิศนึกออกไหมจริงมันไม่ใช่สเตจที่แบบแสงสีมันจะต้องแบบว่าว้าวแต่นี่คือซีรีส์แล้วมันเป็นซีอืมรีส์ที่มันถูกวางไว้แล้วว่ามันจะถูกร้อยเรียงเพื่อนำเสนออย่างไรแบบไม่กระตกกระตากแต่ให้คนดูรู้สึกได้เองอืมอันอืเนี้ยอันมเนี้ยคือเก๋เราฟังเพลงไปเรื่อยๆเราถึงจะรู้สึกว่าหุยเพลงเพราะจังเลยแต่ตอนเนาะที่มันมาเนี่ยมันมาตอนไหนเราไม่รู้เลย อืมนึกออกปะแต่ฟังไปแล้วปุ๊บอุยตายแล้วเพราะว่าหูยเพลงเข้าจังเลยเนี่ยเนี่อืยมันมาแล้วเป็นอย่างมเงี้ยเนี่ยอันใช่เนี้ยคือหน้าที่สำคัญที่มันทำอย่างนั้นได้แสงดีมันไม่มีคำถามว่าทำไมแสงต้องมืดขนาดนี้ทำไมแสงต้อง ไม่มีคือมันดูแล้วรู้สึกว่าอ่ะก็คือห้องนอนก็คือเขาปิดไฟอืมนอนแล้วมันก็อยู่ประมาณนี้อันนี้ก็คือแสงโซฟาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมามันดูแล้วมันไม่มีคำถามอ่ะแล้วมันให้การคำตอบเราได้วยซ้ำว่าช่วงที่เขาเล่นกันอยู่เนี่ยมันเป็นทัมมิ่งไหน อืมโดยที่โดยที่มันไม่ต้องมานั่งตีความว่าเอ๊ะอยู่ในห้องนี่มันมืดหรือสว่างหรือมันตอนบ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นแสงเลยเห็นปะเราอืมเห็นแสงเลยว่าใช่ แสงมันทำหน้าที่แบบบอกทัมมิ่งไปเลยว่าอันเนี้ยคือช่วงไหนมันเก๋การเปิดไฟใดๆก็อาจจะว่าเอ้ยกลางคืนแล้วอะไรอย่างนี้นึกออกมาเนอแล้วโดยะมันไม่ต้องวันเดอร์อ่ะมันไม่ต้องมานั่งสงสัยว่าเอ๊ะ ใช่ปะวะทำไมสีมันแบบมัวขอืนาดนี้อะไรมอย่างอืเงี้ยมแล้วที่สำคัญคือพี่ว่าเขาเลือกใช้องค์ประกอบสีได้ถูกช่องกับซีรีส์อืมอืมอืดูมแล้วมันดูสดชื่นดูแล้วมันดูเนาะฟีลกู๊ดดูแล้วมันรู้สึกรอมคอมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาดูแลวอบอุ่นอะไรใช่อย่างนี้ใช่สีของพื้นบ้านของอะไรผอย่างเงี้นัยเหมือนงสีน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยนะลเตียงอะไรนอแบบนนี้เนี้ยเนาะเอาง่ายๆนะมีเธอดอกไม้มาตั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้มันจำได้แบบไหมซีนที่มันแบบซีนที่ปอนนั่งอยู่ซีนที่คุณทีนั่งอยู่ในห้องประชุมห้องคนเดียวอ่ะ เออที่ห้องอืมันกมว้างมากห้องขาวอืมอะเนาะอืมแล้วก็อืสีมขาวแล้วก็นางก็ใส่สูทสีน้ำเงินน่ะเหมือนพี่ดอกอโลนมากน่าสงสารสุด
เหงาแบบเหงาไต้หงอยมากนึกออกปะคือแบบอืมคือจอมเดียวอ่ะคือแบบว่าเป็นเหมือนแค่จุดเดียวในภาพในสีภาพขาวอ่ะนั้นแล้วห้องมันดูหรูหราใหญ่สว่างแต่ตรงนั้นมันเหมือนแบบโดนที่แบบนึกออกปะโดนเงาอืฉามยชัดลงมาแค่เงาอ่ะดูแบบตายห่าแล้วน่าสงสารจังเลยบุคคลคนนี้อ่ะเราเลือกสปอตที่มันเป็นอย่างเงี้ยคือริมซ้ายของซีนแล้วลูกพีชก็เดินเข้ามาจากริมนี้แล้วก็เข้าซีน เห็นไหมมันแค่บล็อกกิ้งนี้บล็อกกิ้งเดียวอ่ะโอ้โหแล้วบรรยากาศต่างออกไปเลยเมื่อลูกพีชเดินเข้าห้องอืมอืมความเหงาทั้งมวลหายหมดหายทันหายไหมหายไหมนี่แหละนี่คือพลังแฝงของการแสดงนะทุกคนเนาะแล้วเรารู้ตัวไหมไม่รู้แต่เราอืมรู้สึกอืมเห็นไหมอืมนี่เลยมันเข้ามาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องแบบไม่ต้องตะโกนอ่ะแต่มันสามารถทำให้เรารู้สึกได้เองอันเนี้ยอืคือเก๋ มเอ๊ะมันดีหมดเลยอ่ะไม่รู้ หยิบประเด็นไหนมาแม่งก็พูดได้อย่างดีอ่ะในเชิงที่มันแบบโอ้โห productive มากกับใช่กับการทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าไอเราเก็บประเด็นอื่นๆหรือมีอะไรไหมจุกี้มีอะไรไม่มีหรอกแค่ตอนดูอ่ะมันสังเกตเห็นเฉยๆแต่คิดว่าก็ไม่น่ามีอะไรก็คืออืมไอฉากในครัวนั่นแหละที่มันมีดอกไม้ตั้งอืมอะไรแบบนี้ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะใช่ดอกไอสีฤดูของคุณพีหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นแล้วมันนึกถึงเพราะว่ามันหลากสีมากแต่อ่ว่าวางอยู่บานโต๊ะกินข้าวที่เป็นผ้าคาสีขาวล้วนอะไรแบบอ่านี้ก็เลอ่ายเห็นประอีกมาณนั้น อันหนึ่งที่ดุงชอบอ่ะซีนที่ไปเลี้ยงข้าวเด็กแล้วตักไข่พะโล้ให้เด็กอ่ะเก๋เนาะไม่คิดนะว่าเขาจะใส่มาว่าคุณทีอิจฉาที่อืมเป็นไข่ไข่อันนั้นของน่ะมันเป็นของลูกพีของพีทชน่ะแต่อิจฉาในที่นี้คือกูให้ได้นะถ้าไม่ใช่ของของกูพีชอะ อ่ะกูให้ได้แต่ของพีทอ่ะห้ามให้คนไม่ได้อื่น ต้องเออเป็นของเลยกูคือมันยังเขายังอุตส่าห์ใส่เข้ามาให้เราเห็นถึงความคุณทีอ่ะถึงความใช่คุณทีใช่อ่ะมันน่าแต่รักฉันนะแม้ว่าใครหน้าไหนก็ตามเอกูไม่ยออเลี้ยงมเลี้ยงไม่หลุดเลยเลี้ยงคาแรคเตอร์ไม่หลุดอืมเลยเห็นปะใช่เก๋ใช่มันแต่เก๋ฉันชอบฉากนี้ที่สุดชักนะ เออลูกพีชลูกพีช เอาจลูกพีริงๆนะชตอนใส่หัวทีนั้นทำไมมันดูน่ารักจังเลยน่ารักชิบหายว่ะมันน่ารักมันเอาแล้วก็ไม่กวนมีอะไรเอาประสาปอนเอาลงทด้วยเลยนะในเรื่องนี้อะชอบใส่อ่ะหัวลูกพีชนั้นเข้ามาลูกพีชปิดหมดทุกสิ่งนะเห็นแค่หน้าเบ้าหน้านางอ่ะแล้วนางก็จะยิ้มของนางมันลูกพียังได้ชเลยลูกพีชอะมันยังเข้าอันนี้กับนางเลยอ่ะ มีอันนี้คำถามต้องดีว่าโมไปซื้อที่ไหนวะเลิศเนาะ20 นาทีได้เลยอ๋ออ่ะจีเอ็มทีวีช็อปค่ะ ว้าว พอดีอาร์เซนี่อยู่ข้างๆตึกใช่เจเอ็มแกมใช่มี่ ไม่เขาซื้อแล้วไงที่วันนั้นที่เขาคุยกับคุณถาไงอ๋อนี่คุณโอ้โหสถาพรใช่ไหมอ่ะtake ที่เขาจะ อ่ะ over เขาจะ take over เลิศพูดถึงแล้วต้องขอพูดเลยเรื่องคุณโมกเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะไม่มีคุณโมกนี่คุณทีตายไปก่อนตายไปนานละต้องให้โบนัสสัก18 เดือนไม่ให้แล้วค่ะไม่เขาหักให้ไปหมดแล้วไงแล้วค่ะ อีพีที่แล้วหัก อ๋เงินอโดนเดือนด้วยโดนหักหมดแล้วพี่ต้องยังถามเลยมีเหลือให้หักอีกเหรอครับยังเหลือให้หักอีกเหรเขาอครับหักไปถึงเงินเดือนแล้วค่ะ เออเออหักยังเหลือให้หักอีกเหรอครับถ้ายังไม่ในเออถ้าไม่เหลือก็ไปหักเงินเดือนเอาเลเอในยอีพีที่ผมจำได้แล้วเห็นแล้วเขาหักไปกินเงินเดือนไปแล้วค่ะ ผมจำเอได้อให้รู้ซะแล้วบ้างถามว่าโมทุกอย่างกสนไหมเตรียมก็ไม่สพร้อมไม่นเพราะว่าสนแบบไม่สฉันอยู่นกับโรมไงไม่ขนาดโลมซื้อตัวไปให้เงินเดือน3 เท่าโมกยังไม่ไปเลยเจไม่ขายเลยนางรักคุณทีฉันว่าไม่เลยจ้ะฉันฉันว่าโมกอ่ะชอบการเข้าหมายเสพติดการยืนจมูกบานอยู่ขแร้างงมาก ฉันฉันสังเกตหลายทีแล้วเวลาเวลาคุณทีเล้าหรือโมกนี่คือโมกจะจมูกบานไปเรื่อยจเขามูกเขาเรียกเขาเรียกว่าแสดงความรำคาญโดยปลายจมูกค่ะแต่ว่าออกอาการเยอะไม่ได้ก็เลยไปออกที่จใช่มูกแค่อย่างแต่พวกเดียว เราเห็นไงใช่ค่อนข้างชัดเจใช่นนี่แหละนี่คือแหละจะถอนหายใจถ้าเป็นพวกเราคือจะถอนหายใจใช่ไหม นี่แหละนี่แหละเออ ๆแต่นี่แหละดีนะ นี่แหละทักษะของนักกีฬาว่ายน้ำไอ้นึกออกไหมจมูกอ๋อโอเคไม่แต่มันดีดีตรงที่แบเก๋บมันดีมันไงทำให้เราอินเป็นจะบอกอินก็ไม่ใช่แต่ว่าตัวละครโม่มันต้องเป็นอย่างเงี้ยมันทำมันมีกิมมิคของตัวละครใช่พอมันมีเอกิมมิคปุ๊บอะไรอมันเลยสร้างเสน่ห์
ใช่ ไม่เอามา แล้ว ใช่ ทีเนี้ยเราจะจับสังเกตโมกนะ ใช่ ใช ใช่ ่ ว่าตอนนี้โม ว่า กอยู่ คือ ไหน ถ้าเรา อยู่ เป็นโมก ว่าจมูกจะ ถ้า บา เรา น เป็นโม มาก ก บานน้อย แล้วหลังจากนั้น เออ การหลั่งจมูกบานเนี่ยมุมปากจะยกยิ้มมากแค่ไหน แล้ว ถู ถ้าเป็น ถูก ถ้าเป็นอันนี้ก็จะจับแว่น จับแว่นหน่อย จับแว่นหน่อย เออ จับ จะ แว่ มาน ห จั น่ บ อย แว่ สัง น เกตนะสังเกตมาว่าเราอ่ะรักคุณทีมากขึ้นทุกๆ EP นะแต่เมื่อไหร่ที่โมกมาอยู่กับคุณทีโมกไม่เคยจมเลยนะเราจะไม่แบบว่าหุ้ยเรารักคุณทีจังเลย แต่เราไม่สนใจโมก พี่ว่า เรา ด้วย จะรัก ด้วย ทั้งคู่ ด้วยคือสเตจแชร์ลิงของตัวละครน่ะเขาคือด้วยความที่คุณทีให้ความสำคัญกับโมกด้วย อื อื ม ม ไม่ใช่แบบว่ามึงเป็นแค่แบบผู้ช่วย ใช่ ไม่ใช่เป็นแค่บัตเลอร์ที่ยืนเฉย อืม ๆทั้ง คือ วี่ทั้ง เขา วัน เขา น่ะ มีสเตจที่บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้สำคัญ อืม เพราะสามารถ แต่ คอนดัก มี เรื่อ อง ยู่ งาน ฉาก ได้ หนึ่งที่เป็นอากาศธาตุนะ ถ้าพูดเรื่องนี้ กระดิ่งลมจะพูดเรื่องนี้ดี คือเขาให้ความสำคัญแบบคือคุณทีฟัง อืม คุณทีฟังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่อย่างนั้นน่ะ การรายงานข้อมูลต่างๆนานาคุณทีก็จะไม่จำเป็นต้องฟังก็ได้เนาะถูกปะ ใช่ เอาใครมาก็ได้ แต่อันเนี้ยคือเขาย่อยแล้ว เขาย่อยข้อมูลมาให้แล้ว แล้วเข้าจุด รู้ว่าจะคุยกับคุณทียังไงอะไรเงี้ย แล้วคุณทีก็ให้ความสำคัญพอคุณทีให้ความสำคัญปุ๊บการที่มีตัวละครอย่างโมกทุกครั้งดูไม่จม เพราะว่า และที่สำคัญคือเขามีซีนให้เห็นตลอดเวลา บล็อกกิ้งไม่จมเห็นไหม อืม บล็อกกิ้งมันทำให้ตัวละครไม่จมแล้วหนึ่งนะ แล้วมันมีการรีเลย์ไปตอนหลังว่าแบบว่าหลังจากที่คุณทีเล่นปั๊บเขาจะไปที่เลื้อยไปโฟกัสที่หน้าโมก แล้วให้เห็นว่าแอคชั่นคืออะไร อืม แล้วเขาปล่อยให้โมกเล่นแบบ without speak คือแบบว่า doing without speaking เห็นปะ อืม ให้แอคชั่นอะให้แอคชั่นทอล์กอะ มันทอล์ก ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่จม แล้วมันพอมันมีกิมมิกอ่ะมันก็เลยยิ่งทำให้เรารู้สึก มีเสน่ห์เก๋ อ่า เก๋กู้ ดีไปหมดดีไปหมด หมดจริงๆ กูส จริงๆ ก็เตรียมเลยนะคะ เตรียมกูสนะคะ ทั้งหัวรองเท้าทั้งกระดิ่งมาหมดแน่ฉัน หัว ว่าร องเท้าคืออะไรก่อน หัวลูกพีชสิ หัวลูกพีชรองเท้าของ อ๋อ รองเท้าลูกคราฟ ที่ใส่ แล้วก็ลูกพีช อ่า ด้วยไง รองเท้าของ กระ ฉัน ดิ่ง หาย ก ไประ ไหน ดิ่ง วะ กลายเป็นรองเท้าตัวเองไปแล้วว่า แล้วเพิ่งระลึกได้ว่าน้องสาวอยู่ไง เออ เก๋ แล้วลูกพีชก็ไม่มีสติเหมือนกันนะหลังๆน่ะ อืม เออ มีแต่ความรู้สึกไง ก็คือน้องกลับมานอนบ้านก็ลืมไปนะลืมว่าน้องกลับมานอนบ้านอะ เพ ยัง ราะว่า โก ผู้ ง ชาย อ มา ยู่ หา ยังโกงอยู่เพราะไม่ได้นอน เพราะว่าผู้ชายมาหาทุกเช้า อืม เป็นความเคยชิน และฉากสำคัญที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ คือ คือ ฉันอุตส่า เขี ห์ ย ไม่ น พูด ชื่ นะ อ อุ๊ยตายละ ธีรกิจยินดีอันนี้เลิศ ดีนะ ชอบ เราเล่นนี่เราคือเขียนชื่ออะน่ารัก แต่รีแอคชั่นหลังจากที่ลูกพีชเห็นนะแล้วเล่นนิดเดียวอ่ะพี่ว่าน่ารักกว่า อืม นึกออกปะไม่จำเป็นต้องแบบอย่างเงี้ยนึกออกมาคือมันไม่ต้องเยอะอ่ะมันดูรู้สึกว่าสมกับคาแรคเตอร์นี้ ใช่ เบา เอ ๆพ อ อเนาะ เบา ก็คือพีทคือแค่นี้ไง ๆใช่เบาๆแล้วเอาอยู่ด้วยเบา ใช่ ๆแล้วน่า และ รัก อิมแพคชิบหาย ใช่ดีแต่หูเขียนน่ารักมาก เรื่องนี้เขาจะมีเนาะเขาจะมีแบบ โอ้โหชื่อตอนคือมาโคร แล้วตอนมาโครคือแบบ โอ้ตาย โอ้ เนาะ มาโคตรตอนสุดท้ายตายฮะ ตาสวยมากเลยอ่ะ โอ้พี่แตก จัง แต่ ห ง วะ ห มา น้า โค ดี ตอนนั้น นะ คือแบบ แต่งหน้าดี แต่งหน้าม าก เลิศ ใช่ มากนะ ดี แล้ว มาก แล้วแสงก็ทำดีด้วยพี่ปอนเนาะ พี่แตก คือแสงมันทำให้จมอ่ะไม่ทำให้นักแสดงจมอ่ะแสงเนี่ยมันอยู่ในความมืดเนาะซีนนั้นคือปิดไฟแล้ว สังเกตไหมอะไรที่มันดีอ่ะเราจะไม่เราจะไม่เราจะไม่เราจะจับไม่ได้แต่เราจะรู้สึกเอง เออ เห็นปะแต่งหน้าดีนี่คือเรารู้สึกนะ ใช่ อืม เห็น แล้ว ปะ คือ ความหน้าภูวินด้วยองศาการนอนน่ะ โอ้โห จริง คือภู แล้ว วิน โค นี่ ส เป็นนาง อัพ พญาขึ้นทุกวันนะเอาจริงๆนะสำหรับเรื่อง แล้ว เนี้ย ก็โคสอัพหน้าปอ คือ ม มา อย่าง ดาม เงี้ย อาซินี่ โอ้ จริง ๆ อ่ะ จอลายพอดีเป๊ะ ทุกอย่างพอดีเป๊ะ
เนาะคือฉันอยากรู้มากเลยถ้าสมมติเอากระดาษไปยืนข้างเอากระดาษไปไว้ตรงจอไลน์ของปอนเนี่ยกระดาษจะขาดไหม ขาด ค ค่ะ ม ก แล้ว ระ เกิ ดาษ น ร่วงลงมาใส่อย่างนี้เหรอร่วง ชิง มา อย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็กระดาษขาดไป2 กระ ท่ ดา อ ษ น แล้วกลายเป็น2 ท่อน บาดหน้าปอน แรงมากหน้าตอนเป็นแผลเหรอ เออกูโดนฆ่าแน่ค่ะ แม่ปอนต้องมาแบบกระทืบลุมสุดฤทธิ์อะไรอย่างงี้ โอเค เนาะ ประมาณนี้ไหม เราสุดกันเลย แต่เราจะไม่ เออ พูดถึงซีนตอนจบหรอกนะ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกับซีนหน้า เพราะอยากให้ทุกคนติดตาม เออเพราะแค่นี้ก็เยอะ ก็ แล้ว ต้องรอดู แค่นี้ก็คิดแตกละชมไม่ได้หยุดไม่ได้หวั่นไม่ได้ไหว เอา กับ คำชม ที มา อ จาก ดู ไหนมาให้กับซีรี เจ๋ ส์ ง เรื่องนี้แหละ ใช่ แล้วใครจะมาเป็นทัศยะอีกนี่ ฝากดูด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากติดตามพ ฝาว ก กเรา ด้ ต่อ วยนะ ไป คะ ด้วยนะจ๊ะขอให้ทุกคนที่เป็นแฟนมีสตินะคุณทีก็มีความสุขกับทุกวันเสาร์ที่คุณทีมาให้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับเพราะว่า อีก3 เสาร์นี่ อีก3 เสาร์เองเนาะแล้ เก็ ว บ คน ตก ที่ ตั มี กตวง บั ควา ต ม ร สุขให้ หรื ดี อ ๆนะ บั จ๊ะ ตร ทุก อ ค ยู่ น แล้วก็ยินดีด้วย congratulation เธอมันเลิศ มันจะวีดขนาดไหนขนาด first EP ก็จะตายห่า แล้ อ ว ยู่ น้ แล้ว องๆเคยน้องๆให้สัมภาษณ์ไว้บอกว่า เบียวเท่านั้นการแสดง ต้องเท่านั้น ไม่ต้องหา และ สาระไม่ต้องหาอะไรเลยในไฟนอล ถู EP ก นางบอกมีแต่เตรียมการแสดงที่แบบว่าเบียวขั้นเขาเรียกอะไรนะภูวินบอกว่าที่ปอนโชว์ในคอนเสิร์ตที่เอาเพลงจีนมาร้องว่าเบียวแล้วอ่ะ กว่านั้น วันนั้นเบียวกว่านั้น มันเลิ แล้ว ศ จำได้ไหมพี่เอกบอกว่าไฟนอลอีพีห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง โอ้ แค่ มีคน นี้ พ ก็ ลาดค่ะ มีคนพลาดค่ะ ไม่พลาดค่ะ ฉันจะนั่งดูอยู่ที่นู่นค่ะ ก็ ฉันถึงแล้ว ถูก เฮ้ อืม ก็ดูกันไป2 คนแล้วกัน โอ้โหแต่ละคน เธออย่ามา ฉันขอ บัฟ ให้ ฉัน อินเทอร์เน็ตมีปัญหา เลวมาก อีจุก ไม่ค่ะเจ๊เราก็จะลากเขาเข้ามาค่ะ Final EP จะจบส่วนไหนของโลกก็ต้องเข้ามาค่ะ ก็ต้องเข้ามารีแอคด้วยกันนะคะ ถูกต้องค่ะ หล่อนก็ เข้า ไม่มี มา สิทธิ์ ได้ ที่จะไป นะคะ ดูในโรงภาพยนตร์พร้อมเขาค่ะ ฉันจะไปในโรงภาพยนตร์ส่วนใครที่ไม่มีบัตรก็รอดูสดแล้วก็รอดูของพวกเราได้ ไม่ต้องไปซื้อบัตรอัพนะจ๊ะ ใช่ ไปซื้อสตรีมมิ่งเลย ไม่สนับสนุนบ้านอัพนะคะ ไปซื้อสตรีมมิ่งดูเลยฉันว่ามันเลิศดีเนาะ ปล่อยให้มัน โอ เอา เค ไปบ้างเอาไปถมบ้านมันเองอีพวกที่กดไปอั จ พ ริง นะ จริง เออ ให้มันได้บทเรียนซะบ้าง จริง โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ BNT นะครับ แล้วก็ขอเป็นส่งท้ายไหมส่งท้าย ส่งท้ายเจอกันปีหน้า เก่าแล้วไปเจอกันปีหน้า ปี นะครับ ปีนี้ส่งท้าย ส่งท้าย ปี ปี นี้ นี้ สำหรับเรื่องนี้ สำหรับเรื่องนี้ ส่ท้าย ด้วย เรื่องนี้ เหรอ สำหรับ แล้วมี ปี อีกเหร นี้ อ อ๋อโอเค มีค่ะพรุ่งนี้ โอเคลืม มีค่ะอย่างพรุ่งนี้มะรืนก็ ยัง มี ทำ ค่ะ งานพรุ่งนี้กับมะรืนยังทำงานอยู่ครับพี่ปอน มีสติ ค่ะ คุณ หน่อยคุณ มี ปอน สติหน่อยคุณปอน มีสติหน่อยคุณปอน มีสติหน่อยคุณลูกพลุน ใช่ฉันรู้แล้วว่าฉันจะให้ชื่อหล่อนว่าอะไรดี อะไร ว่าอะไร ตลดละ ถ้าฉันเป็นลูกพรุนแล้วก็มีลูกพีชแล้วก็มีลูกพลับ แล้วจุกจะเป็นลูกอะไร ลูกพลัม โอ้โหพักค่ะ ขออนุญาตจบคลิปนี้เท่านี้ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยในทุกช่องทางด้วยนะจ๊ะฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับมิสตี้นอยคุณ สวัส ทิ ดี พ ค่ะ สวัสดีครับ บาย แล้วก็คือจะพูดต่อก็ไม่บอก สวัสดีครับ แล้ว ยาย ก็ สวัสดี หัว ค อยู่ รั อย่างนี้นะ สวัสดีครับนี่แหละเลิศบาย บาย